ถึงเวลาจะกลับร้านแล้วค่ะเพื่อนค่ะวันนี้ฟ้าใสก็จะกลับร้านแล้วนะคะพามาเที่ยวชมทะเลนานนะคะเพื่อนตอนนี้ฟ้าใสก็จะกลับร้านแล้วได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลใช่ไหมคะได้ยินแต่เสียงคลื่นทะเลทะเลก็มีคลื่นมีทรายภาพบรรยากาศก็สวยฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพิ่งเบื่อฟ้าใสนะคะ เห็นนะคะบรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนคะบรรยากาศดีแล้วก็สวยงามม